สวัสดีค่ะวันนี้ครัวอุ่นรักเรามีเมนูมาแนะนำกันอีกนะคะชื่อเมนูว่าชูชีปลาดุกนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะปลาดุกเรานำไปหั่นชิ้นแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะกะเพราค่ะอันนี้เป็นกะเพราบ้านหอมๆเลยนะคะพริกแกงเผ็ดพริกขี้หนูเราใช้สีแดงนะคะวันนี้ใบมะกรูดแล้วเราจะปรุงรสกันด้วยผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วเราใช้น้ำมันสำหรับทอดปลาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ช่องครัวอุ่นรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ